สวัสดีครับวันนี้คนชอบเดินทางพาเพื่อนๆมาอัปเดตร้านขายกล้วยปิ้งสระกราวเนาะคำว่ากล้วยปิ้งสระกราวไม่ใช่ขายในบ้านนอกเด้อเพื่อนคำว่าสระกราวก็คือชนบทหรือว่าบ้านนอกนั่นแหละน้องเพื่อนแต่ว่าคุณยายมาขายกล้วยปิ้งในเมืองนั่นเพื่อนเป็นชื่อร้านเป็นกล้วยปิ้งสระกราวแต่ว่ามาขายในเมืองเนาะขายตามตลาดตามพื้นที่ต่างๆของเมืองสุรินทร์เนาะคำว่าสระกราวก็เป็นชื่อของร้านเพื่อเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนาะบ่งบอกถึงคนขายแม่ค้าหรือพ่อค้าที่มาขายเนาะมาขายกล้วยปิ้งคนขายเป็นคนชนบทเป็นคนบ้านนอกเข้ามาขายในเมืองก็เลยตั้งชื่อว่ากล้วยปิ้งสระกราวเนาะเพราะว่ามาขายในตัวเมืองแต่ยังไม่ลืมบ้านเกิดถิ่นฐานที่ตนเองอยู่อาศัยมาก่อนได้เกิดมาเติบโตในชนบทเนาะในบ้านนอกเนาะเพื่อนก็เลยตั้งชื่อให้เป็นให้เกียรติกับบ้านเกิดของเจ้าของก็เลยตั้งชื่อว่ากล้วยปิ้งสระกราวไม่ใช่มีแค่กล้วยปิ้งแล้วเพื่อนร้านนี้มีทั้งไข่ปิ้งกล้วยปิ้งมันปิ้งไข่ทรงเครื่องมีข้าวโพดปิ้งโอ้มีหลายอย่างเพื่อนรับออเดอร์ไม่ว่าจะเป็นขายออนไลน์สั่งได้เพื่อนขายในตัวเมืองสุรินทร์เนาะไม่ใช่ขายตามบ้านนอกเพื่อนร้านค้าชื่อว่าสระกราวแต่ว่าขายในเมืองเนาะก็มาอัปเดตบรรยากาศหลังปีใหม่เนาะไม่ขายยังขายที่เดิมเดินเพื่อนยังขายในตัวเมืองสุรินทร์เหมือนเดิมไม่ได้มาขายตามบ้านนอกเดินเพื่อนชื่อก็เป็นชื่อสระกราวหมายถึงชนบทหรือบ้านนอกเนาะแต่มาขายในเมืองเนาะ